เมืองกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณาคงนั่งประจำที่และจะรัดเข็มขัดที่นั่งจนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและยังคงปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือซึ่งท่านสามารถจะได้อีกครั้งเมื่อสัญญาณแจ้งระสายเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงแล้วค่ะหลังจากเครื่องบินจอดสนิทโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและกรุณาตรวจนับสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันอนุสักษ์นักบินผู้ช่วยอัครชัยตลอดจำนักงานต้อนรับทุกคนต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสต้อนรับผู้อื่นในครั้งต่อไปค่ะหากต้องการความช่วยเหลือเมื่อถึงอาคารผู้โดยสารกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have landed at Bangkok Namboe International Airport. For your safety, please remember that as usage of mobile phone is not allowed until the emergency signal sign is switched off. Do take care when opening the overhead compartment. Before leaving the aircraft, please check that you have your personal belongings with you. On behalf of Air Asia, Captain Anusak, First Officer Ankarachai, and all flight attendants, we would like to thank you very much for flying with us today. It was a pleasure having you on board and hope to see you again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our sales staff. For today, thank you for flying with Air Asia and have a pleasant day in Bangkok. ขอบคุณค่ะ